ถึงชีวิตของคนเรานะคะไม่มีใครบอกได้ว่าจะยืนยาวอยู่นานหรือแสนสั้นแค่ไหนวันนี้ยังอยู่พรุ่งนี้อาจไม่อยู่แล้ว1วันมี24ชั่วโมงทุกคนมีเวลาเท่ากันค่ะแต่อยู่ที่ว่าใครจะใช้เวลาได้คุ้มค่ามากกว่ากันหรือบางคนอาจจะไม่ได้เห็นคุณค่าของเวลาเลยปล่อยให้มันผ่านเลยไปรู้ตัวอีกทีก็สายเกินไปไม่มีโอกาสที่จะได้เริ่มทำอะไรแม้แต่ร่ำลาใครสักคน